ยินดีต้อนรับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเนาะที่มานมัสการในวันนี้นะ 오늘 제목은 갈보리의 사랑 다 이루어졌다라는 제목을 함께 말씀 나누고자 합니다. หัวข้อเทศนาในวันนี้ก็คือว่าความร่าแห่งกาวารีสำเร็จแล้วนะความร่าแห่งกาวารีสำเร็จแล้ว 여러 곳을 다녀보면 참 아름다운 곳들이 많이 있습니다. เมื่อคุณเดินทางไปสถานที่ต่างๆเนาะมีสถานที่สวยงามมากมายให้ชมเนาะ 여기 태국에도 꽤 훌륭한 곳들이 많이 있어요. แม้แต่ในประเทศไทยของเราเองเนาะก็มีสถานที่งดงามมากมายนะ 인류 역사를 통틀어서 가장 잔인하면서도 가장 아름다운 장소가 어디라고 생각하십니까? ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทั้งหมดเนาะคุณคิดว่าสถานที่ใดที่โหดร้ายที่สุดแต่ในขณะเดียวกันก็สวยงามที่สุดคือสถานที่ใด 그곳은 즐겁게 놀 수 있는 휴양지가 아닙니다. มันไม่ใช่รีสอร์ทที่ผู้คนไปสนุกสนานเนาะ 바로 사형 집행장인 해골 즉 갈보리 언덕입니다. แต่มันคือสถานที่ที่ประหารชีวิตที่เรียกว่ากะโหลกศีรษะหรือเนินเขากาวารีนะ 세상은 그곳을 실패의 장소, 저주의 장소, 끝이 나는 장소라고 말합니다. โลกเรียกสถานที่นั่นว่าเป็นสถานที่แห่งความล้มเหลวสถานที่แห่งคำสาปแช่งและจุบจบนะ 인생이 밑바닥까지 추락해서 비참하게 끝나는 저주의 장소라고 그들은 생각합니다. เป็นสถานที่ที่ชีวิตตกต่ำที่สุดและจบลงอย่างน่าเศร้าเนาะ 하지만 하나님은 그곳을 승리의 장소, 축복의 장소, 새로운 시작의 장소로 바꾸셨습니다. แต่พระเจ้าก็ทรงเปลี่ยนสถานที่นั้นให้เป็นสถานที่แห่งชัยชนะแห่งพระพรและสถานที่แห่งการเริ่มต้นใหม่นะ 절망이 소망으로 바뀌고 심판이 축복으로 바뀌면서 영원한 죽음이 새로운 시작으로 변하는 중심지가 바로 갈보리입니다. ฉะนั้นภูเขากาวารีก็คือศูนย์กลางที่ความสิ้นหวังกลายเป็นความหวังนะการพิพากษาก็กลายเป็นพระพรและความตายนิรันดร์ก็กลายเป็นการเริ่มต้นใหม่นะ 오늘 우리는 이 본문의 누가복음의 시선을 따라서 이 갈보리 언덕 위에 벌어진 우리 세 가지 장면을 만나게 될 것입니다. ฉะนั้นวันนี้เราจะดู3เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภูเขากาวารีนะตามมุมมองของพระกิตติคุณลูกาที่เราอ่านไป 예수님이 그 고통의 자리에서 뱉으신 첫 마디가 여러분 무엇인지 알고 계십니까? พี่น้องรู้ไหมว่าคำแรกที่พระเยซูตรัสที่บนไม้กางเขนคืออะไร 그리고 그 곁에 서 있던 사람들이 반응했는지도 어떤지 아십니까, 여러분? และผู้คนที่ยืนอยู่รอบๆตอบสนองอย่างไร 마지막으로 절망의 끝에서 낙원을 약속받은 한 강도의 고백이 무엇인지 아시나요, 여러분? และพี่น้องรู้ไหมว่าคำสารภาพของโจรที่ได้รับพระสัญญาเลือดสวรรค์คืออะไร 오늘 우리는 예수님께서 우리를 향한 다 이루신 사랑을 깊이 한번 묵상해 보고자 합니다. และวันนี้เราก็มาค่ายควรอย่างลึกซึ้งถึงความรักที่สำเร็จแล้วทุกสิ่งของพระเยซูนะ 우리 34절과 34절을 함께 두 절간 함께 읽어 보도록 하겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันอีกครั้งหนึ่งใน33ถึง34เนาะข้อ33ถึง34ให้พี่น้องอ่านอีกรอบหนึ่งด้วยกันนะ33ถึง34นะอ่านด้วยกัน34เมื่อมาถึงตำบลหนึ่งที่เรียกว่ากะโหลกศีรษะเขาจึงตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขนที่นั่นพร้อมกับผู้ร้าย2คนนั้นข้างขวาคนหนึ่งข้างซ้ายคนหนึ่งฝ่ายพระเยซูทรงอธิษฐานว่าโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอโปรดอภัยโทษเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเขาก็เอาฉลองพระองค์จับฉลากแบ่งกันอาเมน 예수님은 해골이라고 하는 곳에 이르러서 두 행악자와 함께 십자가에 못 박히셨습니다. เมื่อพวกเขามาถึงที่เรียกว่ากะโหลกศีรษะเนาะพวกเขาก็ตรึงพระองค์ไว้ที่นั่นพร้อมกับผู้ร้าย2คนนะพระเยซูตรัสว่าพระบิดาขอทรงโปรดยกโทษให้พวกเขาเถิด 못이 손목과 발등에 간통했습니다. พระเยซูมาถึงสถานที่นั่นและถูกตรึงกางเขนพร้อมกับโจร2คนเนาะ 십자가가 세워지면서 온몸의 무게가 상처에 실리는 그 처절한 고통의 순간을 맞이하고 있었습니다. ตะปูก็ถูกตอกทะลุข้อมือข้อเท้าของพระองค์นะ
เมื่อกางเขนถูกยกขึ้นน้ำหนักร่างกายทั้งหมดของพระองค์ก็ลงอ่าลงบนบาดแผลที่พระองค์ถูกตึงเนาะ 보통 사람이라면 비명을 지르거나 자신을 목 박는 자들을 향해서 저주를 퍼부었을 것이에요. ถ้าเป็นมนุษย์ทั่วไปก็คงร้องเสียดามแล้วก็เหมือนกับถูกสาปแช่งเนาะ 그런데 주님의 입에서 나온 첫 마디가 여러분 무엇이었습니까? คำแรกที่พระองค์ตรัสคืออะไรให้เรามาดูด้วยกันนะ 예수님의 입에서 나온 첫 마디는 비명도 저주도 아니었습니다. ไม่ใช่เสียงร้องและไม่ใช่เสียงคำสาปเนาะแต่พระองค์บอกว่าพระบิดาโปรดยกโทษให้พวกเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรเนาะ 아버지 저들을 사하여 주십시오. 자기들 하는 것을 알지 못함이다 하면서 말씀하셨는데 이것이 갈보리 사랑의 본질입니다. นี่คือแก่นแท้ของความรักที่กาวรีนะเป็นความรักแห่งการอธิษฐานเผื่อเนาะ 이 기도는 중보의 사랑인데 주님은 자신의 찢긴 살과 쏟아지는 피를 보면서 고통을 호소하지 않으셨어요. เรารู้ว่าพระองค์ไม่ได้อ้อนวอนให้พ้นจากความเจ็บปวดเนาะ 오히려 자신을 조롱하고 못 박는 자들을 죄를 보면서 눈물로 호소하셨습니다. แต่พระเยซูก็วิงวอนเพื่อคนที่กำลังเยาะเย้ยพระองค์และตึงพระองค์ที่บนกางเขนนะ 34절에서 말하는 이 이르시데라는 헬라어 시제는 반복을 뜻합니다. ในภาษาอังกฤษนะคำว่าตราเนี่ยเป็นรูปการที่แสดงถึงการกระทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ 예수님은 단 한 번만 외치신 게 아니라 십자가에서 흘리시는 그 피를 흘리시는 내내 아버지 저들을 용서해 주세요. 저들은 몰라서 저러는 것입니다라고 반복해서 기도하셨다라는 거예요. คำว่าตราคำเนี่ยหมายความว่าพระองค์อธิษฐานแล้วอธิษฐานอีกต่อพระบิดาเนาะ 이는 예수님께서 극심한 육체적 고통을 겪고 많은 이들에게서 모욕을 당하시면서도 이와 같이 기도하셨다라는 것이에요. แม้ว่าพระองค์อยู่ในท่ามกลางความเจ็บปวดและการดูหมิ่นและพระองค์ก็อธิษฐานเผื่อเรานะ 이런 예수님께서 우리를 위해서 기도하지 않으실까요, 여러분? แม้พระเยซูเจ็บปวดพระองค์ก็ไม่ได้อธิษฐานเผื่อตัวเองแต่อธิษฐานเผื่อเรานะ 로마서 8장 34절을 한번 읽어보세요. ในโรมบทที่8ข้อ34ก็ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะให้เราอ่านโรมบทที่8ข้อ34ด้วยกันนะเราดูเกี่ยวกับคำอธิษฐานโรมบทที่8ข้อ34เนาะให้เราอ่านด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะโรมบทที่8ข้อ34พี่น้องพวกแล้วให้เราอ่านด้วยกัน34ใครเล่าจะเป็นผู้ประโทษอีกเพราะพระเยซูคริสต์นั้นหรือผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นอีกได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐานของเพื่อเราทั้งหลายด้วยอาเมน 예수님은 우리를 위해서 지금도 기도하고 계시다는 것을 여러분 기억해야 됩니다. เรารู้ว่าแม้แต่เวลานี้เนาะพระเยซูก็กำลังอธิษฐานเผื่อเราอยู่นะ 그러하기에 우리는 절대 혼자가 아니라는 것을 기억해야 됩니다. ฉะนั้นอยากให้พี่น้องทราบว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวหรือไม่ได้อยู่แบบลำพังนะ 첫 번째 사랑은 중보의 사랑이었다면 두 번째는 우리 아무것도 알지 못하는 무지마저도 품으시는 긍휼의 사랑을 볼 수 있습니다. ความรักแรกก็คืออธิษฐานเผื่อเราความรักที่สองก็คือความเมตตาของพระเยซูนะ 주님은 그들이 알지 못한다라고 말씀하셨어요. พระองค์กล่าวที่นี่ว่าพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรเนาะ 물론 몰랐다고 해서 죄가 사라지는 건 아니에요. ความบาปไม่ได้หายไปเพราะเขาความไม่รู้นะ 하지만 주님은 그들의 무지를 정죄의 근거가 아니라 오히려 불쌍히 여겨야 할 이유로 삼으셨어요. แต่พระเยซูก็ใช้ความไม่รู้นั้นเป็นเหตุผลแห่งความสงสารความเมตตานะ 오늘 우리가 이 자리에 있을 수 있는 이유가 여러분 무엇입니까? คำถามก็คือทำไมเราจึงอยู่ที่นี่ได้ทุกวันนี้ 우리가 도덕적으로 훌륭해서입니까? 아니에요. ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนดีเนาะ 우리가 죄인 되었을 때에 우리가 주님을 모른다고 부인하고 세상의 욕심에 주님을 다시 못 받고 있을 때에 지금도 보좌 우편에서 저를 사하여 주옵소서라고 기도하시는 주님의 중보 때문이에요. แต่เพราะว่าพระองค์ได้ทรงอธิษฐานเผื่อเราความรักของกาวลีไม่ใช่กล่าวโทษแต่คือการอภัยแทนเรานะ 갈보리의 사랑은 나를 정죄하는 사랑이 아니라 나를 대신에 용서를 빌은 사랑이에요. เรารู้ว่าภายใต้กางเขนนั้นเป็นภาพที่น่ากลัวเนาะ 35절부터 39절을 보면 십자가 아래의 풍경은 참혹합니다. เพราะว่ามีคนเย่อเย้ยพระองค์
และมีคนดูผู้นำก็ดูหมิ่นพระองค์ทหารก็ล้อเลียนพระองค์เนาะ 백성들은 구경하고 관리들은 비웃음에 군인들은 희롱합니다. แล้วทุกคนก็พูดว่าถ้าเจ้าเป็นพระคริสต์เนาะก็ช่วยตัวเองก่อนนะ 그들의 조롱에는 공통적인 전제가 있었는데 내가 만약 하나님 택하신 자 그리스도면 너도 구원하고 우리도 구원하라라고 말합니다. โลกก็พูดว่าถ้ามีพลังก็พิสูจน์ให้ดูนะฮะใช้คำนี้ 세상은 늘 이렇게 말한다. 능력이 있다라면 증명해봐. 내 문제부터 해결해. 너 자신을 너 먼저 구원하는 게 힘이야라고 말합니다. เพราะพวกเขาคิดว่าพระองค์ก็ไม่มีพลังอำนาจเนาะพวกเขาก็อยากจะเห็นปาฏิหาริย์ก็คืออัศจรรย์นะ 조롱하는 자들은 예수님의 능력이 없어서 내려오지 못한다고 생각했고 그들은 기적을 보고 싶어 했습니다. พวกเขาก็อยากจะให้พระองค์ลงมาจากกางเขนที่ถูกตึงไว้นะแต่พระองค์ก็ไม่ได้ลงมา 십자가에서 뛰어내려서 군인들을 물리치는 쇼를 기대했습니다. เหตุผลก็เพราะว่าพระองค์ถูกผูกมัดไว้ด้วยพลังแห่งความรักนะ 하지만 예수님이 십자가에서 내려오지 않으신 이유는 능력이 없어서가 아닙니다. ถ้าพระองค์ลงมาจากกางเขนนะฮะพระองค์ก็จะรอดแต่พวกเราก็ต้องตายนะ 우리를 사랑하시는 사랑의 능력에 묶여 계셨기 때문입니다. พระองค์ก็ยอมเสียสละเพื่อเราที่จะยอมตายที่บนไม้กางเขนเนาะ 만약 예수님께서 사람들의 조롱에 응답하여 십자가에 내려오셨다면 주님은 자신을 구원하셨겠지만 우리는 영원히 죽었을 것입니다. ฉะนั้นการเชื่อฟังนั้นคือพลังที่ยิ่งใหญ่นะนี่คือพระคุณแห่งกางเขนนะ 주님은 우리를 위해 자기를 내려놓으셨던 것이고 십자가 끝에 달려 계시는 그 무능해 보이는 순종의야말로 온 인류를 살리는 가장 위대한 능력이었고 이것이 우리를 향한 하나님의 아버지의 사랑이고 예수 그리스도의 십자가의 은혜였습니다. 우리는 종종 하나님 힘을 보여주세요. 저를 이 고난에서 당장 꺼내주세요라고 기도합니다. เราสำหรับพวกเราก็มักจะอธิษฐานว่าขอให้พ้นจากความทุกข์เนาะแต่พระเยซูก็แสดงพลังในการอดทนและทำภารกิจให้สำเร็จหลักฐานของพระเมสสิยาคือการอยู่บนกางเขนจนจบนะ 하지만 갈보리의 주님은 고난을 피하는 능력이 필요하지 않았고 고난을 끝까지 견디면서 사명을 완수하는 능력을 보여줬습니다. 이것은 진정한 메시아 증거는 십자가에서 내려오는 것이 아니라 끝까지 달려있는 순종이었다는 거예요. จุดสำคัญที่การสารภาพของโจรเนาะมีโจรอยู่สองคนคนหนึ่งก็ดูหมิ่นพระองค์นะเขาพูดว่าช่วยตัวเองและช่วยเราด้วยเนาะแต่อีกคนหนึ่งก็ต่างออกไปก็คือเขาเห็นสิ่งที่ต่างกันเราถูกลงโทษอย่างยุติธรรมแล้วนะคนอีกคนหนึ่งพูดแบบนี้เขายอมรับบาปของตัวเองนะความรอดเริ่มจากการยอมรับว่าเราเป็นคนบาปนะ 두 강도가 함께 달렸습니다. นี่ ครับ มีเรารู้ว่ามีโจรอยู่สองคนที่บนไม้กางเขนเนาะ 한 명은 끝까지 예수님을 비방하면서 세상의 가치관을 대변했어요. คนหนึ่งก็ดูหมิ่นพระองค์เนาะพระเยซู 너도 살고 나도 좀 살려내봐라고 말해요. คนหนึ่งพูดว่าช่วยตัวเองบอกให้พระเยซูว่าช่วยตัวเองแล้วช่วยเราด้วย 그러나 다른 한 강도는 달랐습니다. แต่อีกคนหนึ่งก็ต่างออกไปเนาะ 그는 죽음의 문턱에서 전혀 다른 것을 보았습니다. เขาเห็นสิ่งที่ต่างกันนะฮะ 우리는 우리가 행한 일에 상당한 보응을 받는 것이니 당연하거니와라고 말합니다. อีกคนหนึ่งพูดว่าเราถูกลงโทษอย่างยุติธรรมแล้วนะ 그는 자신의 죄를 인정했어요. เขายอมรับว่าเขาเป็นคนบาปเนาะ 구원은 내가 죄인임을 처절하게 깨닫는 지점에서 시작됩니다. ฉะนั้นความรอดเริ่มจากการยอมรับว่าเราเป็นคนบาปนะ 이 사람이 행한 것은 옳지 않은 것이 없느니라 41절에서 말하여 또 เขาบอกว่าพระองค์นั้นไม่ผิดเนาะ 그는 예수님의 그 십자가 위에서 예수가 죄인이 아니라 의인임을 보았어요. เขาเห็นความชอบธรรมของพระเยซูนะ 그리고 그 강도는 예수님께 이렇게 요청합니다. เขากล่าวว่าพระเยซูขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยเถิด 여러분 이것이 얼마나 위대한 고백인지 아십니까? นี่คือการสารภาพที่ยิ่งใหญ่เนาะ 제자들도 도망가고 온 세상의 실패자라고 비우는 그 예수를 향해서 당신은 왕이십니다. 당신의 나라가 있습니다라고 고백한 것이에요. เขาประกาศว่าพระเยซูคริสต์คือองค์กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะ 아무도 예수님을 왕으로 대접하지 않을 때 가장 비참한 죄인이 그분을 왕으로 영접했습니다. ในขณะที่ไม่มีใครยอมรับเนาะ
이 강도는 지금 피투성이가 되어 죽어가는 예수에게서 왕의 나라를 보았습니다. เขาก็กลับเห็นอาณาจักรของพระองค์นะ 예수님은 이 강도에게 약속하십니다. 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라. และพระเยซูตอบกับเขาว่าวันนี้เจ้าไปอยู่กับเราในสวรรค์นะ 주님은 나중에라고 하지 않으셨어요. พระเยซูไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวภายหลังจะได้ไปอยู่เนาะ 주님은 내가 이제 와서 염치도 없냐라고 말씀하지도 않으셨어요. และพระเยซูก็ไม่ได้ตรัสคำตำหนินะ 착한 일을 좀 하고 와라라고 조건을 걸지도 않으셨어요. และพระองค์ก็ไม่ได้ตั้งเงื่อนไขเนาะ 오늘 나와 함께라고 약속하셨어요. แต่พระองค์บอกว่าคุณจะได้รับทันทีนะจะให้ทันที 여러분 갈보리의 사랑은요 유통기한이 없어요. ฉะนั้นความรักของกาวลีไม่มีหมดอายุนะ 인생의 마지막 1초라 할지라도 주님을 향해서 시선을 돌리는 자에게 낙원이 열리는 거예요. แม้ในวินาทีสุดท้ายเนาะ 주님은 십자가의 극심한 고통 중에서도 한 영혼의 신음의 소리에 귀를 기울이시고 구원을 완성하셨어요. พระองค์ก็ยังช่วยให้รอดได้นะ 갈보리 언덕에서 예수님은 다 이루었다라고 선포하셨어요. เพราะพระเยซูประกาศว่าสำเร็จแล้วนะ 무엇을 이루셨습니까? พระองค์ทำอะไรสำเร็จ 우리를 향한 용서를 이루셨어요. พระองค์ทำสำเร็จเรื่องการให้อภัยเนาะ 죄의 사슬을 끊는 구원을 이루셨습니다. พระองค์ทำสำเร็จเรื่องความรอดนะ 하나님과 우리의 사이에 막힌 담을 허무는 회복을 이루셨습니다. พระองค์ทำให้เราคืนดีกับพระเจ้านะ 갈보리의 사랑은 그래서 조건이 아니에요. ความรักนี้ไม่ใช่เป็นเงื่อนไขนะ 예수님이 모든 값을 지불하고 우리 손에 쥐어주신 완성의 선물입니다. แต่เป็นของขวัญที่สำเร็จแล้วนะ 오늘 본문의 강도처럼 우리는 그저 주님의 이름을 부르고 그 사랑을 받아들이기만 하면 돼요. หน้าที่ของเราก็คือเพียงแต่รับไว้นะรับไว้ 아멘아. อาเมน 프라이예수, 프라이예수. ครับ 사랑하는 성도 여러분, 이번 한 주간 갈보리 언덕으로 나아가기를 소망합니다. พี่น้องที่รักนะครับสิ่งที่เราทำก็คือให้เราไปยังที่กาวลีเนาะ 나를 위해 자기 구원을 포기하신 주님에게 가까이 나아가도록 합시다. ให้เราเดินกับพระเยซูนะ 나를 위해 대신 저주를 받으신 주님과 함께 걸어가 봅시다. และจำไว้ว่าพระองค์ไม่เคยลืมคุณและผมนะ 그리고 끝까지 나를 기억하시는 주님이 계시다는 것을 여러분 기억하십시오. เมื่อเราอยู่ในความรักนี้นะเราจะได้ยินว่าวันนี้เจ้าไปอยู่กับเราในสวรรค์นะ 이 사랑 안에 거할 때에 우리는 어떠한 절망 속에서도 오늘 나와 함께 낙원에 있으리라 하시는 소망의 음성을 듣게 될 것이에요. หากเราเชื่อฟังในเกสมานีนะขอให้เราอยู่ในความรักที่สำเร็จแล้วนะ 그래서 가볼리 언덕에서 이루신 그 사랑 안에 머무는 여러분에게를 축복합니다. คือถ้าเราเชื่อฟังนะให้เราอยู่ในความรักที่สำเร็จแล้ว 아멘. อาเมน 우리 두어이가 아티탐하도록 하겠습니다. เราจะใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกันนะ 우리 프라이에스 3번에 ให้เราออกพระนามพระเยซู3 ครั้งแล้วก็บอกกับพระองค์ว่าเราอยู่ในความรักนี้ความรักที่สำเร็จแล้วที่พระเยซูทำเพื่อเรานะ 아멘. 우리 프라이에스 hello. 3번에 치고 기도하겠습니다. ออกพระนามพระเยซู3 ครั้งนะ 프라이에스 พระเยซู 프라이에스 พระเยซู 프라이에스 พระเยซู 할렐루야 우리 주님과 함께 โอ้พระบิดา 나아가기를 เจ้าข้าเราทั้งหลาย 소망합니다. ขอบคุณพระองค์สำหรับ 주님께서 나와 ความรัก 함께 ที่บน 계시는 กางเขนที่สำเร็จแล้วพระบิดาเจ้า 주님과 เราขอบ 함께 คุณพระเยซูที่พระ 나아가기를 เยซู 간절히 ได้ 소망합니다. ทนทุกข์ทรมานเพื่อ 주님의 เราที่บน 말씀이 กางเขน 계시는 그곳에 ที่ภู 우리가 เขาโกลาโก 나아가기를 ธาพระบิดา 원합니다. เจ้า พระเยซูคริสต์ไม่มีความผิดความบาปแต่พระองค์ได้ยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อความตายของข้าพระองค์ทั้งหลายที่บนไม้กางเขนนั้น เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระบิดาเจ้า ถ้าพระองค์ไม่ยอมเชื่อฟังยอมตายที่บนไม้กางเขนข้าพระองค์ทั้งหลายก็ไม่ได้รับความรอดไม่ได้รับความราชที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระวจนะของพระองค์ได้หนุนใจได้สอนเราได้ให้กำลังใจได้ความมั่นใจแก่เราว่าพระเยซูคริสต์ได้ทำสำเร็จแล้วที่ภูเขาโกลาโกธาพระบิดาเจ้าพระองค์ได้ให้ความรอดให้การอภัยให้เป็นบุตรของพระองค์ด้วยการเชื่อฟังของพระองค์สำเร็จแล้วพระบิดาเจ้า เราทั้งหลายขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระพรนี้และขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เราทุกคนอยู่ในความรักนี้ตลอดไปอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน 주님 먼저 우리의 완악함을 용서하여 주시옵소서. ข้าแต่พระเจ้าโปรดยกโทษความดื้อรั้นของเรา 또한 우리의 교만함을 회개합니다. และความเย่อหยิ่งของเรา 우리의 삶에 고난이 닥칠 때마다 주님의 능력을 의시하며 왜 나를 이 십자가에 내려주지 않느냐고 원망 섞인 기도를 드렸음을 고백합니다. เราสงสัยพระองค์เมื่อเจอความยากลำบาก 그러나 주님의 우리를 살리시고 자기 구원의 권리를 포기하시며 사랑의 능력에 묶여 끝까지 그 자리를 지키셨음을 믿습니다. แต่เราวางใจว่าพระองค์ทรงอยู่บนกางเขนเพราะรักเรา 이제 환경이 바뀌기를 기도하기보다 그 고난을 끝까지 견디며 사명을 완수하는 주님의 그 깊은 순종을 배우기를 원합니다. ขอให้เราเรียนรู้การเชื่อฟังของพระองค์ 하나님 오늘 우리에게 강도의 믿음을 허락하여 주옵소서. ขอประทานความเชื่อเหมือนโจงคนนั้น 죽어가는 예수님에게서 영원한 왕의 나라를 보았던 그 강도처럼 우리도 비참한 현실 속에서 주님의 통치를 보게 하여 주옵소서. ให้เราเห็นอาณาจักรของพระองค์ 나를 기억하소서라고 울부짖었던 그 간절함이 우리에게 있게 하여 주옵소서. และร้องว่าโปรดระลึกถึงข้าพระองค์เถิด 오늘 내가 나와 함께 낙원에 있으리라 하시는 그 주님의 즉각적이고도 확실한 약속을 붙들게 하여 주옵소서. และยึดมั่นในคำสัญญาวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในสวรรค์ 이번 한 주간 삶의 현장으로 나아갈 때에 갈보리의 사랑이 우리를 강권하게 하여 주옵소서. ขอให้ความรักกวลีนั้นนำชีวิตของเรา 어떠한 절망의 언덕에 서 있을지라도 우리 곁에서 피 흘리며 내가 너와 함께 있다 말씀하시는 주님의 음성을 듣게 하여 주옵소서. ไม่ว่าเราจะอยู่ในความสิ้นหวังใด 우리를 위해 자기 생명을 아낌없이 내어주신 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 간절히 기도드리옵나이다. ขอให้เราได้ยินว่าเรากับเจ้าเราอยู่กับเจ้าด้วยกันเราถูกขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน